วันนี้วันเดอร์จะมาสอนถักสายกระเป๋าดอกไม้จากไหมพรมฟลัฟฟี่ยาร์นนะคะถักเสร็จแล้วจะมาทำเป็นสายกระเป๋าพวงกุญแจหรือที่คาดผมก็น่ารักนะคะใครเป็นมือใหม่ต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะตรงไหนไม่ทันก็พอสแล้วค่อยๆทำตามได้นะคะรับรองไม่ยากค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะเราเริ่มจากเลือกไหมพรมสีที่จะเป็นกลีบดอกไม้นะคะเราเลือกเป็นสีม่วงตัดไหมสีม่วงออกมาเป็นเส้นยาวๆเลยนะคะเอาปลายสองข้างมาประกบกันลูดไปเรื่อยๆนะคะอีกฝั่งของสายมันก็จะเป็นห่วงแบบนี้ค่ะจากนั้นเอาไหมที่จะเลือกเป็นสีเกสรดอกไม้ซึ่งเราเลือกเป็นไหมสีเหลืองนะคะเอามาแค่ปลายข้างเดียวนะคะแล้วก็คือมาจับเข้าตรงกลางของคู่ไหมสีม่วงแบบนี้ค่ะจากนั้นก็มัดเป็นปมแน่นๆนะคะแล้วติดกับสกอตเทปเหนียวๆเลยไว้กับโต๊ะค่ะต่อมาเลือกไหมสีที่3นะคะเราเลือกเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะเอาประมาณช่วงตรงกลางของไหมสีฟ้านะคะวางเข้าไปข้างใต้ของไหม3เส้นที่เราติดบนโต๊ะไว้ค่ะเราจะเริ่มถักโดยเอาปลายไหมสีฟ้าด้านขวามือนะคะพาดทับมาด้านซ้ายแบบนี้จากนั้นเอาปลายไหมด้านซ้ายพาดลงมาให้เป็นทรงแบบนี้ค่ะแล้วเราจะเอาปลายนะคะที่เราชี้อันนี้สอดขึ้นมาที่รูนี้จากนั้นก็ทำการสอดแบบที่บอกเลยนะคะเอาปลายนั้นมาโผล่ตามรูที่เราชี้นะคะแล้วก็ดึงปลายตัวสายนะคะให้สุดแล้วก็ค่อยๆดึงนะคะให้เชือกสีฟ้านะคะมันมัดเชือก3เส้นให้มันแน่นขึ้นแต่อย่าแน่นเกินไปนะคะให้พอดีสวยๆค่ะพอเสร็จออกมาก็เป็นแบบนี้ค่ะจากนั้นตัวคาดอันที่2เราทำเหมือนเดิมเลยแต่กลับซ้ายขวานะคะก็คือเอาปลายเชือกด้านซ้ายพาดมาด้านขวาแบบนี้แล้วก็เอาปลายเชือกด้านขวาพาดลงแบบนี้แล้วเราจะเอาปลายนี้ที่เราชี้นะคะสอดขึ้นรูนี้ค่ะนี้เราก็สอดเลยนะคะเอาปลายไหมสอดด้านใต้นะคะแล้วก็ทะลุขึ้นรูที่เราชี้เมื่อกี้นะคะดึงปลายไหมให้สุดนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงให้ตัวปมนะคะมันรัดไอ้เชือก3เส้นตรงกลางให้มันสวยงามค่ะพอจัดให้ดีแล้วออกมาเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้เราก็เสร็จส่วนต้นของสายแล้วนะคะต่อมาเราจะทำตัวดอกไม้กันค่ะขั้นแรกให้ทุกคนจัดเชือกตามเราเลยนะคะกางออกมา5เส้นแบบนี้ค่ะยกเส้นเหลืองขึ้นนะคะแล้วเอาเส้นสีฟ้าอันขวาสุดนะคะสอดใต้เส้นเหลืองนะคะจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะจากนั้นเอาเชือกฟ้าด้านซ้ายสุดนะคะพาดกลับมาแต่ให้ทับเส้นเหลืองนะคะกลับมามันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะทุกคนจัดเชือกของตัวเองให้เป็นหน้าตาเหมือนในคลิปนี้ก่อนนะคะค่อยไปขั้นตอนถัดไปค่ะถ้าได้แล้วนะคะเราจะปลายม่วงอันนี้ที่เราชี้เนี่ยนะคะสอดเข้ามาในรูอันนี้นะคะก็คือสอดได้เลยนะคะค่อยๆสอดนะคะแล้วก็ดึงปลายไหมให้สุดแต่ว่าอย่าเพิ่งดึงให้ไหมมันมัดกันแน่นนะคะคราวนี้อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันนะคะเราจะเอาปลายม่วงอันนี้นะคะมาสอดผ่านรูอันนี้ค่ะเราก็สอดเลยนะคะค่อยๆดึงปลายไหมให้ทะลุผ่านทั้งหมดนะคะแต่อย่าเพิ่งดึงให้แน่นค่ะพอดึงเสร็จแล้วนะคะมันจะออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้ค่ะจากนั้นเราก็ค่อยๆดึงปลายไหมทั้ง4เลยนะคะทั้งสีม่วงสีฟ้านะคะดึงพร้อมๆกันนะคะตรงไหนหย่อนก็อย่างเช่นม่วงดูหย่อนๆก็ดึงม่วงตรงไหนฟ้าหย่อนก็ดึงฟ้านะคะค่อยๆดึงไปเรื่อยๆนะคะมันจะเกิดออกมาเป็นหน้าตารูปทรงแบบนี้ค่ะมันอาจจะดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่แต่ตอนนี้เราได้กลีบบนของดอกไม้มาแล้วนะคะต่อมาเราจะทำกลีบด้านขวาด้วยเส้นสีม่วงและสีฟ้าด้านขวานะคะเอาไหมสีม่วงทับเส้นสีฟ้าแบบนี้นะคะแล้วก็เอาปลายไหมที่ชี้อันนี้สอดขึ้นมาที่รูนี้ค่ะแล้วก็สอดได้เลยนะคะดึงปลายไหมให้สุดนะคะแล้วก็ครั้งนี้สามารถดึงให้แน่นได้เลยนะคะแต่อย่าแน่นเกินนะคะเดี๋ยวกลีบเราไม่สวยค่ะพอเสร็จแล้วขั้นต่อไปเราจะทำคล้ายเดิมเลยนะคะแต่ครั้งนี้ให้ใช้ไหมสีม่วงลอดด้านใต้ของไหมสีฟ้านะคะแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บก็เกิดเป็นรูแบบนี้ก็ใช้ปลายไหมนะคะสอดกลับเข้าไปในรูนะคะแล้วก็ดึงปลายไหมให้สุดนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงเชือกให้ตึงขึ้นนะคะจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ได้กลีบอีกอันละค่ะกลีบต่อมาทำซ้ำเหมือนเดิมนะคะปลายไหมสีม่วงทับบนไหมสีฟ้านะคะเกิดเป็นรูแล้วก็สอดเข้าไปในรูดึงให้สุดค่ะและสุดท้ายปลายไหมสีม่วงสอดด้านใต้ไหมสีฟ้าเกิดเป็นรูนะคะแล้วก็สอดปลายไหมทะลุผ่านรูนะคะดึงให้สุดก็คือจะได้เป็นกลีบอีกอันละค่ะจัดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็คือจะได้กลีบฝั่งขวามือนะคะได้มา2กลีบแบบนี้ค่ะฝั่งซ้ายจริงๆทำเหมือนกันเลยแต่เดี๋ยวเราทวนให้นะคะจะได้ไม่งงค่ะเริ่มจากเอาไหมสีม่วงด้านซ้ายสุดนะคะพาดทับเส้นฟ้าเกิดเป็นรูแบบนี้แล้วก็สอดปลายเส้นสีม่วงนะคะทะลุผ่านรูค่ะดึงไหมให้ตึงค่ะต่อมาทำเหมือนกันแต่เอาเส้นม่วงลอดใต้เส้นฟ้านะคะให้เกิดเป็นรูแล้วก็เอาปลายเส้นม่วงนะคะทะลุผ่านรูอันนี้ค่ะก็จะได้เป็นกลีบที่1ของฝั่งซ้ายแล้วนะคะแบบนี้ค่ะ
คราวนี้กลีบที่2เอาปลายไหมม่วงทับบนเส้นฟ้าเกิดเป็นรูแล้วก็เอาปลายไหมม่วงทะลุผ่านรูนั้นค่ะต่อมาเอาไหมม่วงลอดใต้เส้นฟ้านะคะเกิดเป็นรูแล้วก็เอาปลายไหมม่วงทะลุผ่านรูนั้นค่ะพอจัดให้ดีก็จะได้เป็นกลีบดอกไม้2ฝากละ2กลีบแบบนี้เลยค่ะคราวนี้เกสรสีเหลืองตรงกลางนะคะเราทำโดยเอาปลายไหมนะคะไขว้ขึ้นมาเป็นห่วงแบบนี้ด้านขวานะคะพอได้ห่วงแล้วนะคะเอาปลายไหมทะลุผ่านห่วงนะคะแล้วก็ดึงปลายไหมให้สุดค่ะจากนั้นจัดหน่อยนะคะให้น้องปมอยู่ชิดด้านบนที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ค่ะจากนั้นเราปลายไหมเหลืองนะคะสอดผ่านห่วงนี้อีก1รอบนะคะเป็นการพันรอบที่2เพื่อให้ปมมันใหญ่หน่อยค่ะแล้วก็คราวนี้ค่อยๆจัดปมนะคะให้มันแน่นขึ้นแล้วก็ชิดไปด้านบนมากขึ้นนะคะก็คือจะเกิดเป็นปมกลมๆเป็นเกสรดอกไม้สีเหลืองแบบนี้ค่ะคราวนี้ทำกลีบคู่ล่างนะคะจริงๆทำเหมือนคู่บนเลยนะคะเริ่มจากจัดไหมของเราให้ออกมาเป็น5เส้นหน้าตาแบบนี้ก่อนนะคะจากนั้นเริ่มจากไหมสีฟ้าด้านขวามือสุดนะคะยกเส้นสีเหลืองขึ้นนะคะแล้วสอดไหมสีฟ้าด้านขวานะคะมาใต้เส้นสีเหลืองแบบนี้ค่ะจากนั้นเอาไหมสีฟ้าด้านซ้ายนะคะทับขึ้นมาบนเส้นสีเหลืองค่ะทุกคนจัดไหมให้เป็นหน้าตาแบบนี้ก่อนนะคะพร้อมแล้วนะคะเราจะเอาปลายไหมม่วงอันนี้สอดผ่านรูนี้ค่ะพร้อมแล้วก็สอดเลยนะคะก็พอสอดแล้วนะคะก็ดึงให้สุดปลายไหมแต่อย่าเพิ่งดึงให้ปมแน่นนะคะส่วนฝั่งซ้ายเอาปลายไหมม่วงนี้สอดผ่านรูนี้ค่ะดึงให้สุดปลายไหมเลยแต่อย่าเพิ่งดึงให้แน่นเหมือนกันค่ะแล้วเราจะได้น้องออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะจากนั้นก็ทำการดึงปลายทั้ง4พร้อมๆกันเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆจัดไปเรื่อยๆนะคะอย่างที่บอกว่าดูตรงไหนมันยังเชือกหย่อนดูเชือกเยอะแล้วก็ดึงสีนั้นนะคะดึงไปเรื่อยๆจนมันแน่นนะคะก็คือจะได้เป็นกลีบคู่ล่างแบบนี้ค่ะในที่สุดก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนตัวดอกไม้นะคะจริงๆจากเนี้ยนะคะมันคือทำวนไปเลยเป็นข้อสีฟ้าสลับกับดอกไม้สลับไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแถมสอนทำข้อสีฟ้าซ้ำอีกทีนะคะเผื่อใครลืมค่ะเริ่มจากพาดไหมสีฟ้าด้านขวามาด้านซ้ายแบบนี้นะคะส่วนปลายไหมด้านซ้ายทับลงมาแบบนี้นะคะแล้วเราจะเอาปลายด้านนี้สอดขึ้นมาที่รูนี้ค่ะพอสอดขึ้นมาแล้วก็ดึงให้แน่นพอดีค่ะออกมาได้เป็นข้อที่1แบบนี้ค่ะข้อที่2ทำเหมือนกันนะคะแต่กลับข้างค่ะเอาไหมด้านซ้ายนะคะพาดมาทางด้านขวาแล้วก็ไหมด้านขวาพาดลงมาด้านล่างได้เป็นทรงนี้เอาปลายไหมที่เราชี้ตรงนี้สอดผ่านรูนี้ค่ะสอดแล้วก็ดึงให้ตึงนะคะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะตัวข้อค่ะจากนั้นเราก็ถักเป็นดอกไม้สลับข้อสลับดอกไม้แบบนี้นะคะไปเรื่อยๆตามความยาวที่ทุกคนต้องการเลยค่ะเราอยากได้เป็นสายกระเป๋าสั้นๆนะคะเลยถักออกมา4เส้นได้เป็นสายยาวประมาณนี้ค่ะเราก็เอาตัวสายของเรานะคะเอาปลายสายมัดกับขอบกระเป๋าได้เลยแล้วก็สอดซ่อนปมไว้ข้างในนะคะออกมาเป็นกระเป๋าที่มีสายเป็นลายดอกไม้แบบนี้น่ารักมากเลยค่ะจริงๆนอกจากสายกระเป๋าน้องสายดอกไม้เนี่ยก็ทำได้หลายอย่างนะคะจะเอาไปห้อยมือถือไปทำเป็นพวงกุญแจทำเป็นที่คาดผมนะคะก็ได้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะอันนี้มันไม่ยากเลยถ้าใครสนใจอยากซื้อไหมพรมเส้นนุ่มแบบนี้นะคะร้าน Wonder Warehouse มีขายนะคะทักมาได้ที่ Line ID @wonderwarehouse นะคะหรืออ่านใน description ข้างล่างก็ได้ค่ะขอบคุณที่ติดตาม Wonder Warehouse นะคะ